สามัญญผลสูตรทรงอธิบายกล่าวเรื่องศีลให้พระเจ้าชาติศัตรูฟังใจความว่าจุลศีลดูก่อนมหาบพิตรอย่างไรภิกษุจึงชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล 1. ภิกษุในธรรมวินัยนี้ละการฆ่าสัตว์เว้นขาดจากการฆ่าสัตว์วางทันทะวางสัตรามีความละอายมีความเอ็นดูมีความกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวงอยู่ข้อนี้เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 2. เธอละการลักทรัพย์เว้นขาดจากการลักทรัพย์รับแต่ของที่เขาให้ต้องการแต่ของที่เขาให้ไม่ประพฤติตนเป็นขโมยเป็นผู้สะอาดอยู่แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 3. เธอละกรรมเป็นข้าศึกแก่พรหมจรรย์ประพฤติพรหมจรรย์ประพฤติห่างไกลเว้นขาดจากเมถุนอันเป็นกิจของชาวบ้านแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 4. เธอละการพูดเท็จเว้นขาดจากการพูดเท็จพูดแต่คำจริงดำรงคำสัตย์มีถ้อยคำเป็นหลักฐานควรเชื่อได้ไม่พูดลวงโลกแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 5. เธอละคำส่อเสียดเว้นขาดจากคำส่อเสียดฟังจากข้างนี้แล้วไม่ไปบอกข้างโน้นเพื่อให้คนหมู่นี้แตกร้าวกันหรือฟังจากข้างโน้นแล้วไม่มาบอกข้างนี้เพื่อให้คนหมู่โน้นแตกร้าวกันสมานคนที่แตกร้าวกันแล้วบ้างส่งเสริมคนที่พร้อมเพรียงกันแล้วบ้างชอบคนผู้พร้อมเพรียงกันเพลิดเพลินในคนผู้พร้อมเพรียงกันกล่าวแต่คำที่ทำให้คนพร้อมเพรียงกันแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 6. เธอละคำหยาบเว้นขาดจากคำหยาบกล่าวแต่คำที่ไม่มีโทษเพราะหูชวนให้รักจับใจเป็นของชาวเมืองคนส่วนมากรักใคร่พอใจแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 7. เธอละคำเพ้อเจ้อเว้นขาดจากคำเพ้อเจ้อพูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นจริงพูดอิงอัดพูดอิงธรรมพูดอิงวินัยพูดแต่คำที่มีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดประกอบด้วยประโยชน์โดยการอันควรแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 8. เธอเว้นจากการพรากพืชคามและภูตคาม 9. เธอฉันหนเดียวเว้นการฉันในราตรีงดจากการฉันในเวลาวิกาล 10. เธอเว้นจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดูการเล่นอันเป็นข้าศึกแก่กุศล 11. เธอเว้นขาดจากการทัดทรงประดับและตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมและเครื่องประเทืองผิวอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัว 12. เธอเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่ 13. เธอเว้นขาดจากการรับทองและเงิน 14. เธอเว้นขาดจากการรับธัญญาหารดิบ 15. เธอเว้นขาดจากการรับเนื้อดิบ 16. เธอเว้นขาดจากการรับสตรีและกุมารี 17. เธอเว้นขาดจากการรับทาสีและทาส 18. เธอเว้นขาดจากการรับแพะและแกะ 19. เธอเว้นขาดจากการรับไก่และสุกร 20. เธอเว้นขาดจากการรับช้างโคม้าและลา 21. เธอเว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดิน 22. เธอเว้นขาดจากการประกอบธุรกรรมและการรับใช้ 23. เธอเว้นขาดจากการซื้อขาย 24. เธอเว้นขาดจากการโกงด้วยตาช่างการโกงด้วยของปลอมและการโกงด้วยเครื่องตวงวัด 25. เธอเว้นขาดจากการรับสินบนการล่อลวงและการตลบตะแลง 26. เธอเว้นขาดจากการตัดการฆ่าการจองจำการตีชิงการปล้นและการกันโชคแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งจบจุลศีลมัชฌิมศีล 27. ภิกษุเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคามเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการพรากพืชคามและภูตคามเห็นปานนี้คือพืชเกิดแต่เง่าพืชเกิดแต่ลำต้นพืชเกิดแต่ผลพืชเกิดแต่ยอดพืชเกิดแต่เมล็ดเป็นครบที่5แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 28. ภิ
ภิกษุเว้นขาดจากการบริโภคของที่ทำการสะสมไว้เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบการบริโภคของที่ทำการสะสมไว้เห็นปานนี้คือสะสมข้าวสะสมน้ำสะสมผ้าสะสมยานสะสมที่นอนสะสมเครื่องประเทืองผิวสะสมของหอมสะสมอามิตรแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง29ภิกษุเว้นขาดจากการดูการเล่นอันเป็นค่าศึกแก่กุศลเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายดูการเล่นอันเป็นค่าศึกแก่กุศลเห็นปานนี้คือการฟ้อนการขับร้องการประโคมมหรสพมีการรำเป็นต้นการเล่านิยายการเล่นปรบมือการเล่นปลุกผีการเล่นตีกลองฉากภาพสร้างบ้านเมืองที่สวยงามการเล่นของคนจันทานการเล่นไม้สูงการเล่นหน้าศพชนช้างชนม้าชนกระบือชนโคชนแพะชนแกะชนไก่รบนกกระทารำกระบี่กระบองมวยชกมวยปล้ำการรบการตรวจพลการจัดกระบวนทัพกองทัพแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง30ภิกษุเว้นขาดจากการขวนขวายเล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายเล่นการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทเห็นปานนี้คือเล่นหมากรุกแถวละ8ตาแถวละ10ตาเล่นหมากเก็บเล่นดวดเล่นหมากไหวเล่นยวนบ่วงเล่นไม้หึงเล่นกำทายเล่นสกาเล่นเป่าใบไม้เล่นไถน้อยๆเล่นหกคเมนเล่นกังหันเล่นตวงทรายเล่นรถน้อยๆเล่นธนูน้อยๆเล่นเขียนทายกันเล่นทายใจเล่นเรียนคนพิการแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง31ภิกษุเว้นขาดจากการนั่งนอนบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังนอนนั่งบนที่นั่งที่นอนอันสูงใหญ่เห็นปานนี้คือเตียงมีเท้าเกินประมาณเตียงมีเท้าทำด้วยรูปสัตว์ร้ายผ้าโกเชาขนยาวเครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะวิจิตรด้วยลวดลายเครื่องลาดที่ทำด้วยขนแกะสีขาวเครื่องลาดที่มีสันฐานเช่นเป็นช่อดอกไม้เครื่องลาดที่ยัดนุ่นเครื่องลาดขนแกะวิจิตรด้วยรูปสัตว์ร้ายมีสีหะและเสือเป็นต้นเครื่องลาดขนแกะมีขนตั้งเครื่องลาดขนแกะมีขนข้างเดียวเครื่องลาดทองและเงินแกมไหมเครื่องลาดไหมคลิปทองและเงินเครื่องลาดขนแกะจุนางฟ้อน16คนเครื่องลาดหลังช้างเครื่องลาดหลังม้าเครื่องลาดในรถเครื่องลาดที่ทำด้วยหนังสัตว์ชื่ออาชินะอันมีขนอ่อนนุ่มเครื่องลาดอย่างดีทำด้วยหนังชมดเครื่องลาดมีเพดานเครื่องลาดมีหมอนข้างแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง32ภิกษุเว้นขาดจากการประกอบการประดับตกแต่งร่างกายอันเป็นพวกฐานแห่งการแต่งตัวเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายประกอบการประดับตกแต่งร่างกายอันเป็นฐานแห่งการแต่งตัวเห็นปานนี้คืออบตัวคลายอวัยวะอาบน้ำหอมนวดส่องกระจกแต้มตาทัดดอกไม้ประเทืองผิวผัดหน้าทาปากประดับข้อมือสวมเกี้ยวใช้ไม้เท้าใช้กลักยาใช้ดาบใช้ขันใช้ร่มสวมรองเท้าประดับพิจิตรติดกรอบหน้าปักปิ่นใช้พัดวาระวิชนีนุ่งห่มผ้าขาวนุ่งห่มผ้ามีชายแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง33ภิกษุเว้นขาดจากติรฉานกถาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังประกอบติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือผู้เรื่องพระราชาเรื่องโจรเรื่องมหาอำมาตย์เรื่องกองทัพเรื่องภัยเรื่องรบเรื่องข้าวเรื่องน้ำเรื่องผ้าเรื่องที่นอนเรื่องดอกไม้เรื่องของหอมเรื่องญาติเรื่องยานเรื่องบ้านเรื่องนิคมเรื่องนครเรื่องชนบทเรื่องสตรีเรื่องบุรุษเรื่องคนกล้าหาญเรื่องตรอกเรื่องท่าน้ำเรื่องคนที่ล่วงลับไปแล้ว
เรื่องเบ็ดเตล็ดเรื่องโลกเรื่องทะเลเรื่องความเจริญและความเสื่อมด้วยประการนั้นๆแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 34. ภิกษุเว้นขาดจากการกล่าวถ้อยคำแข่งแย่งกันเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่กล่าวให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายกล่าวถ้อยคำแข่งแย่งกันเห็นปานนี้เช่นว่าท่านไม่รู้ทั่วถึงธรรมวินัยนี้ข้าพเจ้ารู้ทั่วถึงท่านรู้จักทั่วถึงธรรมวินัยนี้ได้อย่างไรท่านปฏิบัติผิดข้าพเจ้าปฏิบัติถูกถ้อยคำของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ของท่านไม่เป็นประโยชน์คำที่ควรจะกล่าวก่อนท่านกลับกล่าวภายหลังคำที่ควรจะกล่าวภายหลังท่านกลับกล่าวก่อนข้อที่ท่านเคยช่ำชองมาผันแปรไปแล้วข้าพเจ้าจะปิดวาทะของท่านได้แล้วข้าพเจ้าข่มท่านได้แล้วท่านจงถอนวาทะเสียมิฉะนั้นจงแก้ไขเสียถ้าสามารถแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 35. ภิกษุเว้นขาดจากการประกอบทูตกรรมและการรับใช้เช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังขวนขวายประกอบทูตกรรมและการรับใช้เห็นปานนี้คือรับเป็นทูตของพระราชาราชมหาอมาตย์กษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีและกุมารว่าท่านจงไปในที่นี้ท่านจงไปในที่โน้นท่านจงนำเอาสิ่งนี้ไปท่านจงเอานำสิ่งในที่โน้นมาดังนี้แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 36. ภิกษุเว้นขาดจากการพูดหลอกลวงและการพูดเลียบเคียงเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังพูดหลอกลวงพูดเลียบเคียงพูดหวานล้อมพูดและเล็มแสวงหาลาภด้วยลาภแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งจบมัชฌิมศีลมหาศีล 37. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างสมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่กล่าวให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือทายอวัยวะทายนิมิตทายอุปบาททำนายฝันทำนายลักษณะทำนายหนูกัดผ้าทำพิธีบูชาไฟทำพิธีเบิกแว่นเวียนเทียนทำพิธีซัดแกลบบูชาไฟทำพิธีซัดรำบูชาไฟทำพิธีซัดข้าวสารบูชาไฟทำพิธีเติมเนยบูชาไฟทำพิธีเติมน้ำมันบูชาไฟทำพิธีเสกเป่าบูชาไฟทำพลีกรรมด้วยโลหิตเป็นหมอดูอวัยวะดูลักษณะที่บ้านดูลักษณะที่นาเป็นหมอปลุกเสกเป็นหมอผีเป็นหมอลงเลขยันคุ้มกันบ้านเรือนเป็นหมองูเป็นหมอยาพิษเป็นหมอแมลงป่องเป็นหมอรักษาแผลหนูกัดเป็นหมอทายเสียงนกเป็นหมอทายเสียงกาเป็นหมอทายอายุเป็นหมอเสกกันลูกศรเป็นหมอทายเสียงสัตว์แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 38. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่กล่าวให้ด้วยศรัทธาแล้วเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือทายลักษณะแก้วมณีทายลักษณะผ้าทายลักษณะไม้พรองทายลักษณะสัตราทายลักษณะดาบทายลักษณะศรทายลักษณะธนูทายลักษณะอาวุธทายลักษณะสตรีทายลักษณะบุรุษทายลักษณะกุมารทายลักษณะกุมารีทายลักษณะทาสทายลักษณะทาสีทายลักษณะช้างทายลักษณะม้าทายลักษณะกระบือทายลักษณะโคอุสภะทายลักษณะโคทายลักษณะแพะทายลักษณะแกะทายลักษณะไก่ทายลักษณะนกกระทาทายลักษณะเหี้ยทายลักษณะตุ่นทายลักษณะเต่าทายลักษณะมลึกคะแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 39. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือดูเลิกยาตราทับว่าพระราชาจักยกออกพระราชาจักไม่ยกออกพระราชาภายในจักยกเข้าประชิดพระราชาภายนอกจักถอยพระราชาภายนอกจักยกเข้าประชิดพระราชาภายในจักถอยพ
ระราชาภายในจักมีชัยพระราชาภายนอกจักปราชัยพระราชาภายนอกจักมีชัยพระราชาภายในจักปราชัยพระราชาองค์นี้จักมีชัยพระราชาองค์นี้จักปราชัยเพราะเหตุนี้แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 40. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือพยากรณ์ว่าจักมีจันทรคาตจักมีสุริยคาตจักมีนักสัตว์คาตดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักเดินถูกทางดวงจันทร์ดวงอาทิตย์จักเดินผิดทางดาวนักสัตว์จักเดินถูกทางดาวนักสัตว์จักเดินผิดทางจักมีอุกาบาตจักมีดาวหางจักมีแผ่นดินไหวจักมีฟ้าร้องดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์จักขึ้นดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์จักตกดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์จักมัวหมองดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์จักกระจ่างจันทรคาตจักมีผลเป็นอย่างนี้สุริยคาตจักมีผลเป็นอย่างนี้นักสัตว์คาตจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เดินถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์เดินผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักสัตว์เดินถูกทางจักมีผลเป็นอย่างนี้ดาวนักสัตว์เดินผิดทางจักมีผลเป็นอย่างนี้มีอุกกาบาตจักมีผลเป็นอย่างนี้มีดาวหางจักมีผลเป็นอย่างนี้แผ่นดินไหวจักมีผลเป็นอย่างนี้ฟ้าร้องจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์ขึ้นจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์ตกจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์มัวหมองจักมีผลเป็นอย่างนี้ดวงจันทร์ดวงอาทิตย์และดาวนักสัตว์กระจ่างจักมีผลเป็นอย่างนี้แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 41. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือพยากรณ์ว่าจักมีฝนดีจักมีฝนแล้งจักมีภิกษาหาได้ง่ายจักมีภิกษาหาได้ยากจักมีความเกษมจักมีภัยจักเกิดโรคจักมีความสำราญหาโรคมิได้หรือนับคะแนนคำนวณนับประมวลแต่งกาบโลกายศาสตร์แม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 42. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือให้เลิกอาวหะมงคลให้เลิกวิวาหะมงคลดูเลิกเลียงหมอนดูเลิกหย่าร้างดูเลิกเก็บทรัพย์ดูเลิกจ่ายทรัพย์ดูโชคดีดูเคราะห์ร้ายให้ยาพดุงคันร่ายมนต์ให้ลิ้นกระด้างร่ายมนต์ให้ขางแข็งร่ายมนต์ให้มือสั่นร่ายมนต์ไม่ให้หูได้ยินเสียงเป็นหมอทรงกระจกเป็นหมอทรงหญิงสาวเป็นหมอทรงเจ้าบวงสรวงพระอาทิตย์บวงสรวงท้ามหาพรหมร่ายมนต์พ่นไฟทำพิธีเชิญขวัญแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่ง 43. ภิกษุเว้นขาดจากการเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเช่นอย่างที่สมณพราหมณ์ผู้เจริญบางจำพวกฉันโภชนะที่เขาให้ด้วยศรัทธาแล้วยังเลี้ยงชีพโดยทางผิดด้วยติรฉานวิชาเห็นปานนี้คือทำพิธีบนบานทำพิธีแก้บนร่ายมนต์ขับผีสอนมนต์ป้องบ้านเรือนทำกระเทยให้กลับเป็นชายทำชายให้กลายเป็นกระเทยทำพิธีปลูกเรือนทำพิธีบวงสรวงพื้นที่พ่นน้ำมนต์รดน้ำมนต์ทำพิธีบูชาไฟปรุงยาสำรอกปรุงยาถ่ายปรุงยาถ่ายโทษเบื้องบนปรุงยาถ่ายโทษเบื้องล่างปรุงยาแก้ปวดศีรษะหุงน้ำมันหยอดหูปรุงยาตาปรุงยานัดปรุงยาทากัดปรุงยาทาสมานป้ายยาตาทำการผ่าตัดรักษาเด็กใส่ยาชะแผลแม้ข้อนี้ก็เป็นศีลของเธอประการหนึ่งดูก่อนมหาบพิตรภิกษุสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้ย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเลยเพราะศีลสังวรนั้นเปรียบเหมือนกษัตริย์ผู้ได้มุรธาภิเษกกำจัดราชศัตรูได้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ที่ไหนๆเพราะราชศัตรูนั้นดูก่อนมหาบพิตรภิ
ภิกษุก็ฉันนั้นสมบูรณ์ด้วยศีลอย่างนี้แล้วย่อมไม่ประสบภัยแต่ไหนๆเพราะศีลสังวรนั้นภิกษุสมบูรณ์ด้วยอริยศีลขันธ์นี้ย่อมได้เสวยสุขอันปราศจากโทษในภายในดูก่อนมหาบพิตรด้วยประการดังกล่าวมานี้แล้วแลภิกษุชื่อว่าเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีลจบมหาศีล